วัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีเรื่องที่เป็นประสบการณ์เมื่อย้อนไปหลายปีอยู่เหมือนกันร่วม10 ปีแล้วเป็นเรื่องที่นำมาเล่านี่เป็นประสบการณ์ของตัวเองตอนนั้นได้เดินทางไปกับน้องชายที่จังหวัดอ่างทองเพื่อไปพบแล้วก็ได้สนทนากับหลวงพ่อพระธรรมทูตองค์หนึ่งที่รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันเมื่อครั้งหลายปีนั้นก็คือรู้ว่าท่านกลับจากอินเดียที่ไปเผยแผ่ธรรมต่างๆตามต่างประเทศและก็ไปท่านได้แวะที่อินเดียและกลับมาพำนักที่ไทยตอนนั้นที่รู้ว่าท่านมาพำนักที่ไทยก็รู้จากเพื่อนหลายคนที่รู้จักท่านว่าท่านมาพักอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองซึ่งวัดนี้เนี่ยจะเป็นวัดเก่าตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วตรงวัดนี้ก็จะมีป่าช้าเก่าตั้งแต่สมัยสุโขทัยอันนี้เป็นเรื่องราวคร่าวๆสำหรับวัดนั้นที่ท่านไปพักนะคะแต่เรื่องราวที่แปลกๆที่ไปเจอมาก็คือตอนที่เราสองคนพี่น้องได้จอดรถที่วัดแห่งนั้นปรากฏว่าหมาจากป่าช้าตรงท้ายวัดเนี่ยตอนนั้นเราไปสักประมาณบ่ายแก่ๆแล้วหมามันก็เห่าหอนแล้วก็เหมือนกับว่ามันหอนแล้วมันเดินออกมาหอนใกล้เข้าจนมาถึงใกล้ตรงที่เราจอดรถแล้วประมาณ4-5 ตัวได้มันก็รุมหอนอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เราก็แบบดูแหววเหมือนกันว่าแปลกๆแฮะมันหอนเห็นอะไรก็ไม่รู้แต่มันหอนไล่มาตั้งแต่ตรงท้ายวัดนู่นแต่ว่ามันเป็นกลางวันค่ะมันบ่ายกว่าๆก็ไม่รู้สึกว่ากลัวอะไรเพียงแต่แปลกใจเท่านั้นแล้วเราก็พยายามถามใครว่าหลวงพ่อที่เราจะไปหาเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ไม่มีใครก็เลยเดินเดาสุ่มไปตอนที่เดินไปก็มีเหตุการณ์แปลกๆก็คือตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้ป่าหรือดอกไม้อะไรสักอย่างหอมมากเลยแต่เรามองเนี่ยตรงบริเวณที่เรายืนก็ไม่มีดอกไม้อะไรนะก็นึกในใจไปในทางที่ดีว่ากลิ่นหอมก็น่าจะเป็นสิ่งดีแหละหลังจากนั้นเราเดินไปสักพักก็ไปเจอพระองค์หนึ่งท่านยืนอยู่ตรงละแวกแถวหน้าโบสถ์เก่าของวัดนั้นก็ถามถึงชื่อหลวงพ่อที่เราจะไปหาก็ชี้ว่าอยู่ตรงบริเวณไหนเราก็เดินไปตามที่พระองค์ที่เราเจอนั้นชี้ปรากฏว่าเราเดินไปถึงหน้ากุฏิของพ่อที่เราจะไปพบเดินไป2 คนกับน้องชายก็รู้สึกว่าปิดประตูอยู่ก็ไม่แน่ใจคือเรารู้ว่าแบบเหมือนเป็นความเชื่อของเรานะว่าถ้าพระนอนหรือว่ามันเป็นกฎของเขาก็ไม่รู้ว่าถ้าตามมารยาทจริงๆแล้วท่านอาจจะนั่งสมาธิหรือว่าท่านจำวัดอยู่เนี่ยเราไม่ควรไปปลุกมีความเชื่อว่าถ้าหากว่าท่านนั่งสมาธิอยู่แล้วถ้าจิตรวมอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะบาปหรือแม้กระทั่งคนก็เหมือนกันถ้าเขานั่งสมาธิอยู่เราไม่ควรที่จะไปเขาเรียกเหมือนไปเรียกไปทำให้เสียสมาธิอย่างนั้นเพราะนั้นเรา2 คนก็รู้ว่าท่านอยู่ในกุฏินั่นแหละแต่ว่าเสียงเงียบเราจะสังเกตว่าถ้าท่านมีการเคลื่อนไหวหรืออะไรนั่นแสดงว่าท่านอาจจะไม่ได้ทำสมาธิหรือว่าถ้าท่านจำวัดอยู่ท่านก็คงตื่นแล้วเราก็ถึงจะเรียกท่านอะไรประมาณนี้เรานั่งอยู่ได้สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่ามันเพลินเพราะอากาศที่นั่นก็เย็นๆมีลมเย็นๆเยือกๆอยู่แล้วก็วันนั้นดูถ้าจะไม่ค่อยมีแดดมันจะครึ้มๆก็เลยนั่งกันตรงโต๊ะที่เป็นเหมือนโต๊ะไม้หินที่อยู่บริเวณหน้ากุฏิแล้วก็นั่งสำรวจมองไปรอบๆกุฏินั้นก็เห็นกุฏิเก่าๆเป็นกุฏิที่ทำด้วยไม้ไผ่สารผุพังแล้วแต่มีจีวรเนี่ยเก่าๆห้อยอยู่แล้วพื้นของกุฏิก็ผุพังก็เหมือนเป็นแค่เขาโครงที่มันผุพังแล้วเราก็มองมันก็มีความเพลินที่มันอยู่กับบวกกับความเงียบทำให้เราเคลิ้มดังนั้นเราก็หลับตาเลยแล้วก็หันไปพูดกับน้องว่าเรานั่งทำสมาธิรอท่านดีกว่าก็ต่างคนต่างก็เงียบทีนี้ความที่มันเคลิ้มมากๆ
เราก็มองไปที่กุฏิเก่าที่เป็นกุฏิร้างนั่นน่ะมันเหมือนกับมันเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนเราฝันนะเหมือนมีพระองค์หนึ่งอ่ะเคยเหมือนบูบบ้าเราเห็นน่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็พยายามทำตัวรู้สึกตัวเต็มที่ก็เห็นว่าไม่มีพระหรอกแต่เป็นกุฏิคืออาจจะเป็นที่จีวรพระเก่านะปิวอาจจะคิดไปก็ได้สักพักหนึ่งเอามองไปอีกก็เห็นเป็นเหมือนข้างล่างนะมีงูดำตัวใหญ่อยู่กำลังเหมือนกำลังทำท่าตั้งการ์ดนะแล้วก็หัวโยกไปโยกมาเหมือนไม่รู้นะก็เห็นเป็นอย่างนั้นน่ะก็คิดว่าเอ๊ะยังไงเราเห็นหรือว่าเราฝัน คือตอนนั้นนะก็พยายามทำความรู้สึกตัวมันเหมือนคนง่วงจัดๆแล้วพยายามฝืนๆนั่นแหละก็ไม่เห็นมีอะไรจากนั้นก็มีความรู้สึกว่าใต้ดินตรงก็เหมือนพื้นดินตรงใต้กุฏิเก่าร้างนั่นน่ะน่าจะเป็นอะไรที่มันดูรกอ่ะน่าจะเป็นที่อยู่ของงูก็ได้ทำให้เราเห็นแบบนี้หลังจากนั้นก็ทิ้งความรู้สึกความเห็นอะไรต่างๆนี้ลงอาจจะเป็นเพราะว่าเราคึมกึ่งตื่นเขาเรียกอะไรนะกึ่งหลับกึ่งตื่นอะไรป่านนี้ก็คิดไปเรื่อยเปื่อยก็เป็นไปได้สักพักหนึ่งหลวงพ่อท่านก็กระแอมกระไอเหมือนอยู่ข้างนอกข้างในกุฏิน่ะเราก็ส่งเสียงคุยกับน้องเบาๆท่านก็บอกมีใครมานั่งคุยอยู่หน้ากุฏิเราก็เลยขานแล้วก็บอกชื่อท่านว่าเรา2 คนมาแล้วก็รู้ว่าท่านกลับมาก็เลยจะมาเยี่ยมเยียนท่านก็บอกก็ขึ้นมาสิท่านก็เล่าเรื่องราวต่างๆที่ท่านไปปฏิบัติภารกิจแล้วก็คุยกันไปจิตปาฐะที่ในฐานะที่ว่าท่านรู้จักเรารู้จักท่านก็เล่าเรื่องราวในการปฏิบัติอะไรของท่านแล้วก็แนะนำเราต่างๆนานาเราก็รับฟังแล้วเราก็เลยเอาเรื่องตรงนี้ที่ว่าเราเห็นกุฏิร้างเมื่อสักพักนึงที่ก่อนจะขึ้นไปหาท่านเล่าให้ท่านฟังท่านก็บอกว่าพระที่เป็นอยู่ตรงกุฏิเนี้ยท่านมรณภาพไปแล้วที่โยมบอกว่าเห็นงูดำเนี่ยอาตมาจะเล่าให้ฟังนะเมื่อก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่จะเดินทางไปที่เผยแผ่ธรรมที่ต่างประเทศน่ะท่านก็ไปเอาจีวรเนี่ยไปตากที่ราวตากจีวรด้านหลังกุฏิท่านบอกว่าตรงนั้นมันมีต้นมะนาวมะกรูดอะไรอยู่ก็ไม่ทันได้เห็นมันมีงูดำตัวใหญ่เลยมันอยู่ตรงที่ต้นมะกรูดมะนาวที่ท่านไหว้ที่อยู่หลังกุฏินั่นน่ะมันทำท่าแบบว่าเหมือนมันตกใจท่านก็ตกใจตัวใหญ่เหมือนกันเราก็บอกว่าที่เราเห็นเนี่ยตัวอย่างกับแขนเลยใหญ่พอสมควรท่านบอกใช่ตัวใหญ่มากท่านก็เลยหยุดด้วยความเหมือนว่าเห็นแล้วก็ตกใจแต่ท่านก็หยุดนะแล้วก็แผ่เมตตาก็คือมันประจังหน้าแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงหนีก็คงไม่ทันท่านก็เลย เหมือนแผ่เมตตาให้ปรากฏว่ามันค่อยๆสงบลงคือหลังที่มันตั้งการ์ดมันก็ค่อยๆเอาหัวลงท่านทำตัวนิ่งๆไงก็เอาหัวลงแล้วมันก็เลื้อยหายไปตรงบริเวณพื้นตรงที่ใกล้ตรงไม่ใช่ว่าตรงใกล้เลยตรงใต้กุฏิร้างที่เรานั่งมองเมื่อก่อนหน้าที่จะได้คุยกับท่านเนี่ยเราก็เลยนึกว่าหรือไอ้ที่เราเห็นกึ่งหลับกึ่งตื่นมันคืองูจริงๆแต่ตอนเราเห็นน่ะมันเห็นว่ามันมีของมันอยู่ใต้ดินนะไม่ใช่ว่ามันขึ้นมาให้เราเห็นบนดินนะแต่ตอนที่ท่านเล่าท่านบอกว่ามันเลื้อยหนีหรือว่ามันเลื้อยหลบไปตอนที่จะเจอกันกับท่านแบบเขาเรียกประจันหน้ากันนะแล้วพอท่านหยุดนิ่งๆมันก็เลยเลื้อยสงบลงแล้วเลื้อยลงไปใต้กุฏิร้างนั้นนี่คือเรื่องราวแปลกๆที่เจอมาสำหรับวัดนี้ที่เป็นวัดร้างไม่ใช่วัดร้างค่ะกุฏิร้างในวัดแห่งหนึ่งของจังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นเรื่องราวแปลกๆอยู่เหมือนกันที่ว่าไอ้ความกึ่งหลับกึ่งตื่นที่เห็นกับสิ่งที่มีอยู่ที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังมันตรงกันและกุฏินั้นก็เป็นกุฏิของเขาเรียกพระที่ท่านมรณภาพไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่ามันโยงใยเกี่ยวกับงูยังไงหรือเปล่าหรือเผอิญงูมันอยู่ตรงนั้นแต่ตัวใหญ่มากเลยตัว
เท่ากับรวมๆเท่าแขนน่ะสีดำมะเมื่อมเลย ตัวใหญ่ยาว ตอนที่เห็นน่ะก็รู้สึกว่าค่อนข้างคล้ามและขนลุกอยู่เหมือนกัน นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ไปเจอมา ก็เลยนำมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่แปลกๆดี แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีผีหรืออะไรหรอกนะ เป็นเรื่องแค่มันแปลกและเป็นประสบการณ์แปลกที่ว่างูที่เห็นเนี่ยมันไม่ได้เห็นคือมันไม่ได้เห็นจริงๆมันเหมือนเรากึ่งหลับกึ่งตื่นเห็น แต่ว่าก็มีความจริงที่ว่ามันมีงูตัวนี้อยู่จริงที่ว่าอยู่ใต้กุฏิร้างตรงกับหลวงพ่อที่เราไปหาที่ท่านพำนักอยู่ที่นั่นพอดี ก็เนี่ยแหละค่ะที่ว่าถือว่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับวิดีโอนี้ก็เราได้นำประสบการณ์แปลกๆมาเล่าให้ฟัง ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เล่าเพื่อบันทึกความจำของเราด้วยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มารับชมเรื่องราวของเราที่เล่าให้ฟังนี่นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณและให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมวิดีโอของเราค่ะ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณค่ะ